อ่ะนี่ที่หนึ่งนะครับโอ้นี่มีแก้วสารพัดนึกด่างขาวด้วยอันนี้เท่าไหร่ครับพี่หนึ่ง50,000นะฮะมาคุยได้มาคุยราคาได้นะครับแล้วก็เรียกอะไรนะพลาสซันัมใช่ไหมครับมีพลาสซันัมซิลเวอร์นะครับที่หนึ่งก็จะมีแบบฟิโลตัวแร่ๆหลายตัวไอ้ตัวนี้ไปแล้วอันนี้ยังนี่ยังอยู่ยังไงเซอร์เพนใช่ไหมหรือเปล่าเซอร์เพนไปแล้วแล้วนี่อะไรครับสปอร์มิโอครับเซอร์เพนไปแล้วเดี๋ยวให้พี่หนึ่งนี่หน่อยโปรโมทร้านหน่อยฝากเบอร์หน่อยนะครับพี่หนึ่งครับผมเบอร์อะไรครับผมถ้าสมมติโทรมา081ครับ840 นะครับถ้าไม่เจอพี่หนึ่งก็โทรได้แต่ว่ามาทุกอังคารโอเคนะครับขอบคุณครับพี่หนึ่งครับร้านตรงอันนี้ร้านตรงปากทางเข้านะครับมีโมนิโต้ด้วยโอ้สวยมากมี20,000กับ15,000นะครับตัวเล็ก15,000แล้วก็มีหน้าวัวสวยๆเรื่องครับอันนี้ร้านตรงปากทางเข้าเลยโอ้นำเงินนะครับต้นนี้ก็จะมีนี่มังกรแคทเท่าไหร่เต็มเลยเดี๋ยวนี้มังกรแคทเท่าไหร่ครับผม50 บาทเองมาดูได้นะครับนี่อยู่ไหนอยู่ในเต็นท์ในร้านพี่ตีนะครับมาดูได้มาดูที่ไทยนะครับตัว